สวัสดีค่ะวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆมาถักกระเป๋าสวยๆใบนี้กันค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นไปตามที่แสดงให้ดูนี้นะคะเรามาเริ่มจากส่วนตรงกลางของดอกไม้ตรงนี้กันนะคะเริ่มด้วยการทำเมจิกลิงถักโซ่1เพื่อล็อกไหมไว้ก่อนค่ะจากนั้นให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปในวงแหวนทั้งหมด6ครั้งนะคะเมื่อครบแล้วก็ดึงปลายไหมกระชับวงแหวนเข้ามาแต่ยังไม่ต้องแน่นมากนะคะตอนแทงเข็มจบรอบจะได้แทงเข็มไม่ยากค่ะจากนั้นก็แทงเข็มเข้าไปที่ซิงเกิลโครเชต์หลักแรกที่เราขึ้นไว้ทำเลื่อนห่วงค่ะแล้วเราก็สามารถดึงปลายไหมให้วงแหวนแน่นเข้ามาได้เลยค่ะแบบนี้นะคะรอบถัดไปให้ขึ้นต้นโซ่1รอบนี้เราจะทำ increase ทั้งหมด6ครั้ง increase ก็คือการทำ single crochet 2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันมันเป็นการเพิ่มหลักนะคะแบบนี้ค่ะอันนี้ increase ครั้งที่1ค่ะต่อไปก็เป็นครั้งที่2ค่ะค่ะก็ทำซ้ำแบบนี้ไปทั้งหมด6ครั้งนะคะจะครบรอบพอดีค่ะเมื่อครบรอบแล้วก็ให้ทำเลื่อนห่วงจบรอบค่ะจากนั้นให้ขึ้นโซ่1ต่อไปรอบที่3หลักแรกให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปตรงจุดที่เราทำเลื่อนห่วงไว้แบบนี้นะคะหลักที่2ให้ทำ increase ค่ะก็คือซิงเกิลโครเชต์2ครั้งลงไปในหลักเดียวกันอันนี้เรียกเป็น1เซตนะคะทำเหมือนเดิมค่ะเซตที่2ซิงเกิลโครเชต์1ครั้งตามด้วย increase ทำแบบนี้ทั้งหมด6เซตก็จะครบรอบพอดีค่ะค่ะเมื่อครบรอบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบเข้าไปที่หลักแรกแบบนี้นะคะแล้วเราก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะให้เกี่ยวเอาปลายไหมไปซ่อนไว้ข้างหลังแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นไหมอีกสีหนึ่งเพื่อทำกลีบดอกไม้ค่ะให้เริ่มต้นที่จุดไหนก่อนก็ได้ถักโซ่ทั้งหมด5โซ่ค่ะหลังจากนั้นก็พลิกโซ่กลับหลังเราจะแทงเข็มเข้าไปตรงห่วงตรงกลางด้านหลังของโซ่ตรงจุดนี้นะคะอันนี้ตำแหน่งแรกค่ะส่วนอันนี้ก็คือตำแหน่งถัดไปค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงตรงกลางด้านหลังนะคะดึงไหมขึ้นมาเราจะได้เป็น2ห่วงแบบนี้แทงเข้าไปที่ตำแหน่งที่2ดึงไหมขึ้นมาอีกทำแบบนี้ไปจนครบทุกหลักบนโซ่เลยค่ะเราจะได้มา5ห่วงก่อนนะคะห่วงสุดท้ายให้แทงเข้าไปที่จุดที่เราเริ่มต้นไว้ดึงไหมขึ้นมาตอนนี้เราจะได้มาทั้งหมด6ห่วงนะคะจากนั้นให้ดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2ห่วง
แบบนี้ค่ะทำไปจนครบทุกห่วงค่ะจากนั้นขึ้นโซ่1คราวนี้แถวที่3เราจะแทงเข็มเข้าไปตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดแรกจะเป็นห่วงด้านหลังค่ะทำเหมือนเดิมค่ะแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเป็นห่วงแบบนี้นะคะหลักถัดไปก็ทำเช่นเดียวกันค่ะทำไปครบทุกจุดค่ะพอหลักสุดท้ายคราวนี้เราจะแทงเข็มเข้าไปที่หลักถัดไปบนแผ่นวงกลมของเรานะคะเก็บซ่อนไปใหม่ได้เลยนะคะตอนนี้เราได้มาทั้งหมด7ห่วงค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมดึงไหมล่อนห่วงมาทีละ2ห่วงค่ะทำให้ครบทุกห่วงเลยค่ะค่ะอันนี้คือแถวที่3ต่อไปแถวที่4ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเพียงแต่ว่าแถวนี้เราไม่ต้องขึ้นโซ่1แล้วนะคะแทงเข็มลงไปที่หลักแรกดึงห่วงขึ้นมาทำเหมือนแถวก่อนหน้าเลยค่ะพอหลักสุดท้ายให้แทงเข็มลงไปที่จุดเดียวกันกับแถวที่3ค่ะตรงจุดนี้นะคะเราก็ได้7ห่วงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2ห่วงค่ะจะเห็นว่า1หลักบนแผ่นวงกลมจะรองรับงาน2แถวนะคะต่อไปแถวที่5ทำเหมือนเดิมค่ะค่ะพอหลักสุดท้ายของแถวนี้ให้แทงเข็มลงไปที่หลักที่3บนแผ่นวงกลมค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมลอดห่วงมาทีละ2ห่วงเหมือนเดิมค่ะค่ะต่อไปเป็นแถวสุดท้ายแถวที่6นะคะแถวนี้เราจะทำการข้าม1หลักแล้วแทงเข้าไปที่หลักที่2ให้ทำเลื่อนห่วงค่ะทำเลื่อนห่วงไปทั้งหมด5หลักด้วยกันค่ะหลักสุดท้ายให้แทงเข็มลงไปที่จุดเดียวกันกับแถวก่อนหน้าแบบนี้ค่ะทำเลื่อนห่วงนะคะตอนนี้เราก็ได้กลีบดอกไม้ขึ้นมา1กลีบแล้วนะคะเราต้องทำทั้งหมด6กลีบด้วยกันค่ะการขึ้นกลีบถัดไปให้ทำเลื่อนห่วง1ครั้งเพื่อขยับตำแหน่งไปที่หลักถัดไปแล้วถึงค่อยขึ้นโซ่5แล้วก็ทำเหมือนกับกลีบแรกเลยค่ะทำซ้ำเช่นนี้ไปจนได้ครบรอบเลยนะคะ เมื่อครบรอบเราก็จะได้กลีบดอกไม้มา6กลีบตามนี้ค่ะตัดไปใหม่ได้เลยค่ะจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บงานแล้วซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะเราก็จะได้ดอกไม้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะงานนี้เราต้องทำดอกไม้ออกมาทั้งหมด3ขนาดด้วยกันขนาดละ7ชิ้นมีขนาดเล็กกลางใหญ่มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่แตกต่างกันประมาณนี้ค่ะขนาดเล็กประมาณ9เซนขนาดกลาง10เซนขนาดใหญ่10เซนครึ่งค่ะ เราใช้ขนาดที่ต่างกันเพราะต้องการให้กระเป๋าออกมาเป็นทรงบานเล็กน้อยค่ะเราทำให้ดอกไม้มีขนาดแตกต่างกันได้ขึ้นอยู่กับจำนวนโซ่ที่เราถักตอนช่วงขึ้นกลีบดอกไม้ค่ะตรงช่วงนี้นะคะที่แสดงให้ดูก่อนหน้า
เราถักโซ่ทั้งหมด5โซ่ซึ่งจะเป็นขนาดเล็กสุดที่เราทำค่ะสำหรับขนาดกลางเราจะถักเพิ่มอีก1รวมเป็น6โซ่นะคะสำหรับขนาดใหญ่เราจะถักทั้งหมด7โซ่ค่ะส่วนจำนวนห่วงก็จะปรับตามจำนวนโซ่ที่เพิ่มขึ้นค่ะชิ้นต่อไปเราจะทำวงแหวนแบบนี้นะคะซึ่งจะเอามาเย็บติดกับดอกไม้แบบนี้ค่ะเริ่มด้วยการทำ Magic Ring ถักโซ่1เพื่อล็อกไหมไว้ก่อนจากนั้นให้ทำ half double crochet ลงไปในวงแหวนทั้งหมด16ครั้งค่ะการทำ half double crochet คือการพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วดึงไหมขึ้นมาจะได้ทั้งหมด3ห่วงจากนั้นให้ดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวทั้ง3ห่วงแบบนี้ค่ะทำไปให้ครบทั้งหมด16ครั้งค่ะเมื่อครบแล้วก็ให้ดึงปลายไหมกระชับวงแหวนเข้ามาให้หลักสุดท้ายชนกับหลักแรกแบบนี้นะคะเราก็จะได้วงแหวนที่มีรูตรงกลางเหมือนโดนัทแบบนี้ขึ้นมาก็ตัดปลายไหมแล้วก็ใช้เข็มเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะอันนี้คือวงแหวนขนาดเล็กนะคะจะมีขนาดเท่าๆกับตรงปลายของกลีบดอกไม้ขนาดเล็กค่ะเราจะทำวงแหวนทั้งหมด3ขนาดเล็กกลางใหญ่ขนาดละ14ชิ้นขนาดเล็กถัก half double crochet 16ครั้งขนาดกลาง17ขนาดใหญ่18ค่ะตอนนี้แม่นกได้จำนวนดอกไม้และวงแหวนครบตามต้องการแล้วนะคะขั้นต่อไปเราจะทำการเย็บดอกไม้และวงแหวนที่จุดตามนี้ค่ะโดยแยกเป็นขนาดของใครของมันนะคะแม่นกขอเริ่มที่ขนาดเล็กก่อนค่ะจะขอเริ่มที่จุดนี้ก่อนนะคะให้เลือกใช้ได้ที่สีใกล้เคียงกับสีไหมของเราที่สุดนะคะให้เย็บจากฝั่งด้านในที่เราไม่ต้องการโชว์ค่ะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ขยับไปที่จุดต่อไปตอนเปลี่ยนจุดก็ให้แทงเข็มไปใต้ลายถักเพื่อซ่อนได้แบบนี้ค่ะค่อยๆเย็บไปทีละจุดจนเราได้งานตามรูปแบบที่เราต้องการค่ะ
พอเย็บส่วนบนเสร็จก็จะออกมาแบบนี้ค่ะจากนั้นก็เย็บส่วนล่างให้ติดกับวงแหวนต่อค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับ2ดอกรอยเย็บก็จะออกมาแบบนี้ค่ะเราก็เย็บต่อไปจนหมดทั้ง3ขนาดก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะความยาวของแต่ละขนาดก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะจากนั้นตรงปลายเราก็เย็บเชื่อมให้ติดกันเป็นวงแบบนี้ค่ะทั้ง3ขนาดเสร็จแล้วก็เรียงไล่ขนาดจากเล็กขึ้นไปกลางและใหญ่จากนั้นเราจะทำการเย็บเชื่อมทั้ง3วงให้ติดกันค่ะโดยจัดตำแหน่งแบบนี้ค่ะจัดให้ตรงกลีบดอกไม้สลับชนกับตรงวงแหวนแบบนี้ค่ะตอนเย็บก็ให้กลับเอาด้านในออกมาค่ะเอาขนาดเล็กเชื่อมติดกับขนาดกลางแล้วก็เอาขนาดกลางเย็บติดกับขนาดใหญ่ค่ะเย็บแต่ละจุดให้ติดกันด้วยรูปแบบเดิมไปเรื่อยๆจนครบค่ะรอยเย็บก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะเย็บต่อให้ครบเลยค่ะค่ะตอนนี้เย็บเสร็จแล้วนะคะก็กลับเอาด้านที่ต้องการโชว์ออกมาค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะทำการเก็บขอบด้านล่างเพื่อรองรับการนำไปติดกับก้นกระเป๋าค่ะแม่นกขอเริ่มตรงส่วนที่เป็นวงแหวนก่อนนะคะให้แทงเข็มเข้าไปที่หลักที่2นับจากจุดเชื่อมทำเงื่อนล็อกใหม่ไว้ก่อนจากนั้นให้ถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปทั้งหมด5ครั้งหลักละ1ครั้งค่ะพอครบแล้วส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของกลีบดอกไม้ก็ให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไป5ครั้งเหมือนกันค่ะหลักละ1ครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นส่วนของกลีบดอกไม้กับกลีบดอกไม้จะไม่มีรอยที่เราเย็บเชื่อมไว้ให้ถักโซ่2แล้วถึงค่อยทำซิงเกิลโครเชต์5ครั้งลงไปในกลีบถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะพอครบรอบแล้วก็ให้ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่หลักแรกจบรอบค่ะจากนั้นขึ้นโซ่1ให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งค่ะ พอมาถึงตรงจุดที่เป็นหลุมเว้าลงไปตรงนี้ให้ทำ half double crochet 2ครั้งหลักละ1ครั้งเพื่อปรับระดับให้เท่ากันค่ะแล้วถึงค่อยทำ single crochet ต่ออีกหลักละ1ครั้งตรงช่องว่างที่เราทำโซ่2เอาไว้ก็ทำ single crochet ลงไป2ครั้งเลยค่ะสรุปก็คือให้ทำ single crochet หลักละ1ครั้งยกเว้นตรงจุดที่เป็นหลุมให้ทำ half double crochet 2ครั้งค่ะ ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ จะเห็นว่าความสูงก็เริ่มกลับมาเสมอกันแล้วนะคะ เมื่อครบรอบก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบค่ะ แถวต่อไปขึ้นโซ่1แถวนี้ให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งไปจนครบรอบค่ะ เมื่อครบรอบก็ให้ตัดไหมแล้วก็ใช้เข็มเก็บงานให้เรียบร้อยเหมือนเดิมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้นับจำนวนหลักที่ขอบกระเป๋าด้านล่างของแม่นกได้มา120หลักค่ะแล้วเราก็มานับจำนวนรูรอบก้นกระเป๋า PU ของเราแม่นกมีทั้งหมด52รูค่ะก็นำมาคำนวณเพื่อให้จำนวนหลักออกมาเท่ากับที่ขอบก้นกระเป๋าค่ะทั่วๆไปเราจะถักรูละ2หลักส่วนที่ขาดหายไปให้มาเพิ่มเป็นรูละ3หลักตรงตำแหน่งหัวมุมทั้ง2ด้านค่ะ ของแม่นกคำนวณแล้วจะต้องถักรูละ3หลักที่หัวมุมข้างละ8รูก็จะทำให้ได้จำนวนหลักทั้งหมด120หลักพอดีค่ะเราก็มาร์กตำแหน่งที่หัวมุมทั้ง2ด้านที่จะต้องถัก3หลักไว้นะคะขอเริ่มที่จุดนี้ก่อนเลยนะคะให้ทำซิงเกิลโครเชต์รูละ2ครั้งให้เกี่ยวไหมขึ้นมาให้เสมอที่ขอบของก้นกระเป๋าแล้วค่อยดึงไหมลอดห่วงมาแบบนี้ค่ะ พยายามจัดเส้นไหมให้เรียงกันให้สวยงามค่ะ
อาจจะจับเข็มแล้วก็ดึงไหมย่างนิดนึงนะคะค่อยๆทำค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงตรงรอยมาร์กอีกฝั่งหนึ่งนะคะพอมาถึงตรงรอยมาร์กก็เอามาร์กออกตรงส่วนนี้เป็นจุดที่เราจะทำซิงเกิลโครเชต์รูละ3 ครั้งนะคะ ตรงหัวมุมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นตรงแนวตรงที่เราไม่ได้มาร์กก็ให้ทำรูละ2 ครั้ง เฉพาะตรงหัวมุมที่เรามาร์กไว้จะทำรูละ3 ครั้ง พอครบรอบแล้วก็ตัดไหมแล้วก็ใช้เข็มเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้นกระเป๋าเราก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปให้จัดตัวกระเป๋าโดยเล็งตำแหน่งที่เราจะร้อยสายสะพายให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ ต่อไปก็ให้มาร์กตำแหน่งด้านข้างไว้เพื่อเป็นตำแหน่งเริ่มต้นแบบนี้ค่ะมาร์กที่จุดกึ่งกลางของขอบข้างของก้นกระเป๋าด้วยค่ะต่อไปเราจะเชื่อม2 ชิ้นให้ติดกันโดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังที่ติดกันแบบนี้นะคะเริ่มด้วยการทำเงื่อนเราจะเริ่มเชื่อมตรงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะแทงเข็มไปที่ห่วงด้านหลังนะคะของก้นกระเป๋าแล้วก็ทะลุไปตรงห่วงที่ติดกันของตัวกระเป๋าแบบนี้ค่ะแล้วก็ให้ทำเลื่อนห่วงค่ะค่ะเราจะใช้การเลื่อนห่วงในการเชื่อมงานให้ติดกันนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะถ้าใครไม่อยากใช้การถักอยากจะใช้เข็มเย็บให้ติดกันก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ รอยเชื่อมจะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำไปจนรอบเลยค่ะ พอครบรอบแล้วก็ตัดไหม
ใช้เข็มเก็บงานแล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยสวยงามแล้วค่ะต่อไปก็นำสายสะพายมาร้อยเข้าไปค่ะแม่นกใช้สายลายตะขาบขนาดกลางเพื่อนๆสามารถดูวิธีทำได้ใน EP 14นะคะตรงจุดที่จะร้อยสายสะพายแนะนำให้เย็บซ้ำให้แน่นหนาและแข็งแรงค่ะแม่นกทำดอกไม้แบบเดียวกันมาเป็นตัวห้อยกระเป๋าด้วยค่ะเพื่อนๆสามารถดูวิธีทำได้ใน EP 15นะคะแค่นี้กระเป๋าสวยๆหวานๆของเราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะสามารถใส่ถุงหูรูดเพื่อเป็นซับในแบบนี้ได้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ